ก็อย่างเงี้ยที่บอกฮะอัตราตรงนี้40%อีกละประเทศนี้ก็น่าสนใจครับเป็นประเทศที่ตอนนี้คนวิ่งเข้าไปหากันเยอะมากๆเลยน่าสนใจที่สุดเมืองหลวงที่เขาบอกเนี่ยคือเนปิดอร์แต่จริงๆแล้วถ้าณตอนนี้เนปิดอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงล้างฮะมีถนน16เลนมีอะไรแต่ไม่มีคนอยู่คนยังอาศัยอยู่ในย่างกุ้งกันซะส่วนใหญ่ในย่างกุ้งเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้รถมอไซค์ขับวิ่งอยู่ในย่างกุ้งเลยเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องของการจราจรด้วยอะไรต่างๆคือรัฐบาลที่นู่นเขาสามารถสั่งได้เลยเขาอยากได้แล้วเขาสั่งได้เลยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ดีฮะแต่ก็ยังรถติดอยู่นะฮะในย่างกุ้งเซลล์ที่ขายของเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ขายไม่ได้ต้องนั่งรถเมล์ไปขายในย่างกุ้งฮะก็ GDP เขาก็ 62.6 แล้วนี่เขาเพิ่งเปิดประเทศมาไม่กี่ปีเองนะฮะ60 กว่าแล้วก็คงจะโตขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าทรัพยากรเขายังเต็มประเทศอยู่เลยแถมการท่องเที่ยวเขาก็น่าจะกำลังบูมมากๆอีกไม่กี่ปีละฮะเขาอาจจะเทียบเท่าเราแล้วภาษาพม่าเนี่ยไม่ใกล้เคียงกับเราเลยเราฟังไม่รู้เรื่องเลยอย่างเขมรเรายังพอฟังได้บ้างนิดหน่อยบางช่วงแต่ว่าอย่างพม่าเนี่ยเราฟังไม่ได้เลยแล้วคนเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้เยอะในพม่านะฮะก็ถ้าจะไปทำธุรกิจอาจจะต้องใช้ล่ามไปต่อไปก็คือลาวประเทศนี้เป็นประเทศที่ค่อนข้างสงบมากๆในตลาดในอะไรจะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าคนเขาน้อยมากๆครับ6 ล้านกว่าคนยังไม่ถึงกรุงเทพเลยยังไม่ถึงครึ่งของกรุงเทพเลยฮะประเทศเขาซึ่งถ้าให้ผมมองนะลาวเป็นประเทศที่ผมเรียง priority ไว้หลังสุดเลยของเราเนี่ยมันก็มีเข้าไปละตามตะเข็บชายแดนเราก็เลยยังไม่ได้เข้าไปในลาวสักเท่าไหร่แต่ก็เคยไปเปิดบูธไปอะไรอยู่ก็อย่างเงี้ยฮะสภาพของเขานี่จะมีอันนี้เป็นไนท์มาร์เก็ตนี่คือใหญ่มากๆแล้วนะฮะของเขาอะตรงนี้จะเป็นงานใหญ่เลยเป็นไนท์มาร์เก็ตของเขาก็ถ้าอยากจะไปเปิดบูธที่ลาวเนี่ยผมแนะนำให้เลือกงานพระธาตุหลวงจะเป็นงานใหญ่ประจำปีของเขาเลยใหญ่มากๆบูธนี่เป็นแสนนะฮะแค่เช่าพื้นที่เนี่ย3x3 เมตรเนี่ย100,000แล้วยังไม่มีเชลฟ์ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะแค่เช่าอย่างเดียวผมก็ยังมองว่ามันยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่คนก็แค่6 ล้านแต่ว่าเพลเยอร์ก็ยังน้อยอยู่ก็น่าสนใจบ้างฮะดูประเทศเขาฮะใหญ่กว่าเขมรอีกแต่คนน้อยกว่า7 ล้านแล้วตอนนี้ไม่ใช่6 ล้านกว่าแล้วอย่างที่ผมบอกก็ความมันมีเสน่ห์ของมันนะฮะแต่ละประเทศอย่างลาวนี้เขาก็จะสงบมากๆอัตราการเติบโตของประชากรหรืออัตราอายุของประชากรช่วงอายุเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงที่ใช้เงินซะส่วนใหญ่ตรงช่วงของผู้สูงอายุยังน้อยอยู่เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของการแพทย์ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยก็เลยทำให้อัตราผู้สูงอายุยังน้อยอยู่นะฮะประเทศแถบๆนี้อัตราเงินเดือนหรือว่าอัตราค่าครองชีพขั้นต่ำของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาทเองครับพนักงานพวกเนี้ยจะอยู่ที่พนักงานโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยสาวโรงงานเนี่ยจะอยู่ที่ 2-3,000 บาทถือว่าน้อยมากๆแล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยหรือนักลงทุนต่างๆเนี่ยจะเข้าไปลงทุนกันเยอะในประเทศเหล่านี้นะฮะเพราะว่าอัตราเงินเดือนค่อนข้างต่ำไม่เหมือนกับเราเนาะเราสูงมากๆแล้วติดเพดานเลยแถบนี้ก็เมืองหลวงเขาก็มีเวียงจันทร์นะฮะก็จะเจริญอยู่ที่ในเวียงจันทร์เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นเมืองเล็กๆแล้วพอเริ่มขยายออกไปก็จะเริ่มมีทุ่งนามีอะไรแล้วเพิ่งออกไปไม่กี่กิโลฮะก็จะเจอทุ่งนาเจออะไรแล้วค่อนข้างยังไม่เจริญสักเท่าไหร่สังเกตได้จาก GDP เขาฮะแค่ 12,000 ล้านดอลลาร์เองถ้าเทียบกับเราอยู่ที่เกือบ400,000 ล้านดอลลาร์แต่ก็มีความน่าสนใจตรงที่ภาษาเขาจะใกล้เคียงกับเราจะมีความใกล้เคียงกับเขาเรากินเหมือนกันพูดเหมือนกันอะไรเหมือนกันเรายังคุยกันภาษากลางกับภาษาลาวเนี่ยเรายังพอคุยกันรู้เรื่องเลยแหละก็จะพูดภาษาอีสานใส่เราก็พอรู้เรื่องบ้างมั้งก็จบแล้วของ4ประเทศทีนี้ถ้าเราจะไปในประเทศต่างๆเนี่ยเราจะไปหาใครบางคนอาจจะไม่มีไอเดียเหมือนผมแรกๆเนี่ยที่ผมสรุปมาได้เนี่ยคือประเทศเหล่านี้ที่เราจะไปหรือว่าเราจะส่งออกก็ตามเนี่ยที่ต่างๆเนี่ยเราจะต้องลูกค้าเราจะมีอยู่แค่3 จำพวกคือใครบ้าง3 จำพวกเนี่ยก็จะมี Trader Distributor และ Manufacturer ซึ่ง Trader เนี่ยคืออะไร Trader คือในหน้าคนนึงเนี่ยแหละเขาจะไปหาตลาดให้เราที่นู่นแล้วเขาก็จะมาเก็บเปอร์เซ็นต์กับเราโดยเขาจะไม่ได้สต็อกของหรือว่าอะไรเขาแค่หาลูกค้าให้เราส่งไปให้ลูกค้าเขาจ่ายเงินให้เขาหรือจ่ายเงินให้เราก็ตามถ้าเป็นจ่ายเงินให้เขาก็จะหักหัวคิวแล้วก็ค่อยโอนเงินให้เราหรือถ้าเป็นโอนเงินให้เราโดยตรงเลยเขาจะหักเป็นเปอร์เซ็นต์ 2% บ้าง 3% บ้างเราก็ค่อยโอนให้เขาแต่เขาจะไม่ให้เราติดต่อกับลูกค้าเลยนะฮะเขาจะติดต่อเองพวกเทรดเดอร์เนี่ยก็เหมือนจับเสือมือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายซะขนาดนั้นก็ถ้ามีโอกาสได้เจอเทรดเดอร์จริงๆก็ลองคุยดูซึ่งก็บางทีถ้า
เรายังหาตลาดในประเทศนั้นๆไม่ได้เนี่ยก็ลองคุยกับเทรดเดอร์ดูอาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะต่อไปดิสติบิวเตอร์เนี่ยดิสติบิวเตอร์ก่อนที่เขาจะเลือกเราหรือก่อนที่เราจะเลือกเขาเนี่ยมันจะต้องมีโปรเซสที่นานกว่ามีการดีลที่นานกว่าเพราะว่าเขาเองจะต้องซื้อสินค้าเราไปทำตลาดต่อในประเทศเขาก็เลยมีโปรเซสอะไรพวกนี้เยอะขึ้นการดีลต่างๆเราก็ต้องดูว่า Facility เขาพร้อมไหมเขามีรถวิ่งไหมเขามีเซลล์วิ่งกี่คนเขาขายอะไรอยู่เนาะว่าถ้าเราจะขายน้ำปลาเราจะไปดูดิสติบิวเตอร์ที่ขายเครื่องกรองน้ำก็ไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องไปดูที่เขาขายพวกเครื่องปรุงอาหารหรือขนมนมเนยก็ตามเพราะว่าตลาดจะอยู่ในที่เดียวกันตลาดของประเทศแถบๆนี้ฮะเวลาเราเดินเข้าไปอ่ะมันจะค่อนข้างเหมือนห้างมันจะมีร้านทำผมมีอะไรนะฮะเปิดเนี่ยแต่มันก็ไม่เชิงร้านทำผมขนาดนั้นก็เหมือนตลาดอยู่ดีมีแค่เตียงสระผมอะไรอย่างเงี้ยมีย้อมผมอะไรกันตรงนั้นเลยมีขายทองมีอะไรอย่างเงี้ยเขาเปิดอยู่ในตลาดทั้งหมดมันยังค่อนข้างเหมือนห้างอยู่ฮะตลาดแถบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกดิสติบิวเตอร์เราต้องดูว่าเขามีเซลล์วิ่งเข้าไปในตลาดเหล่านี้ไหมถ้าเขาบอกว่าผมทำแต่โมเดิร์นเทรดไม่น่าสนใจเลยฮะโมเดิร์นเทรดแถบนี้เนี่ยน้อยมากๆแบบของไปตั้งเนี่ยฝุ่นจับจนไม่มีใครจะซื้อฮะหมดอายุต้องคืนกันเลยผมเคยเจออยู่แล้วต่อมาเนี่ย manufacturer คือใครคือผู้ผลิตคือเราอย่างถ้าเราจะไปหา manufacturer เนี่ยคือเราไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคสักเท่าไหร่แล้วอย่างของผม manufacturer ส่วนหนึ่งแต่อย่างที่หลักๆที่ต้องไปหาเนี่ยอย่างเช่นอะไหล่รถหรืออะไรต่างๆเนี่ยพวกสแปร์พาร์ทของเครื่องอะไรพวกนี้เขาต้องไปหาผู้ผลิตหรือถ้าเราเป็นคนขายเครื่องที่ทำในประเทศไทยเนี่ยเครื่องจักรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปหาผู้ผลิตเนี่ยฮะ3อย่างของลูกค้าที่เราจะเจออยู่ในต่างประเทศนะฮะเราก็จดไว้ก็ได้ครับอันนี้สำคัญเหมือนกัน target customer ที่เราจะไปเจอเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ฮะ3อย่างเนาะต่อมา Incoterm เนี่ยที่ผมเรียนมา3เดือนเนี่ยผมเรียนเกี่ยวกับพวกเนี้ยทั้งหมดอันนี้ใช้กับ LC เท่านั้นนะฮะใช้กับการขายต่างประเทศเท่านั้นนะฮะ Incoterm เหล่านี้ก็จะมีกำหนดอยู่ตามที่ต่างๆแต่ผมจะเลือกมาเฉพาะที่ผมใช้ปัจจุบันที่ใช้เยอะๆที่มันเป็นที่แพร่หลายอยู่ในแถบประเทศแถบนี้นะที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีอยู่3อย่าง Xwork คืออะไร Xwork คือเวลาผู้ซื้อลูกค้าเราเนี่ยซื้อของเราเขาจะจ้างรถมารับที่หน้าโรงงานเลย Xwork นี่คือ Xwork ความรับผิดชอบเราจะหมดจะจบลงไปตรงที่ไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยจะจบลงที่เราขนของขึ้นรถเขาแค่นั้นจบแล้วนะฮะเขาจะมาเรียกร้องอะไรเรามากกว่านี้ไม่ได้แล้วถ้าตกลงกันที่เทอมนี้นะฮะควรจะมีชัดเจนครับเทอมเหล่านี้คือมันเป็นที่สากลเข้าใจฮะเราไม่ต้องห่วงว่าแต่เราต้องชัดเจนเราต้องเรียนรู้มันให้ชัดว่าโอเค X work คืออะไรเงื่อนไขคืออะไรเนี่ยฮะหลักๆก็จะมี X work ก็จะเป็นการที่ว่าลูกค้ามารับสินค้าหน้าโรงงานหรือสถานที่ที่เราตกลงกันอย่างที่เขาบอก the name place ก็คือสถานที่ที่เราตกลงกันอย่างเช่นโกดังเราหรือโรงงานเราก็ตามเนี่ยก็จะเป็นนั้นเงื่อนไขก็จะสิ้นสุดนะตอนที่เรายกของขึ้นรถเข้าไปแล้วไม่ว่าจะของจะตกหล่นเสียหายอะไรในรถเขาเราไม่เกี่ยวละนั่นคือ X work ฮะต่อมา FOB เนี่ยผมใช้บ่อยที่สุดคือ FOB เนี่ยลูกค้าจะชอบมากเพราะว่าเราสามารถเขาถามเราว่าราคาคุณอ่ะคุณเป็นราคา X work หรือคุณราคา FOBเราก็ตอบได้เลยว่าผมมีทั้ง2ราคาฮะถ้าราคา X work เนี่ยก็จะถูกกว่าราคา FOB เพราะ FOB เราต้องจ้างรถรวมไปส่งณที่พอร์ตหรือที่สถานที่ที่เขาตกลงกันอย่างเช่นอย่างไปพม่าอย่างเงี้ยของผมก็จะเป็นรถถอยตูดมาชนกันต่อแล้วก็ข้ามชายแดนไปเลยแต่ถ้าอย่างเขมรที่ผมไปโดยไปทางเรือก็จะตกลงกันว่าโอเคเราจะไปส่งที่พอร์ตคลองใหญ่นั่นเราก็ตกลงว่า FOB คลองใหญ่อย่างเงี้ยฮะความรับผิดชอบของเราจะสิ้นสุดเมื่อของเราวางอยู่ในเรือเรียบร้อยแล้วระหว่างยกลงไปเนี่ยของตกเราก็ต้องรับผิดชอบฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้วางอยู่บนเรือคือ FOB ฮะ